English subtitle 1番問題1、私の町の海はとてもきれいなので、たくさんの人、見に来てほしい。私の町の海はとてもきれいなので、たくさんの人、見に来てほしい。1番、2番、を、3番、に、4番、も。はい、5秒。5、4、3、2、1。はい、タイムアップです。はい、คำตอบที่ถูกต้องคือ3番ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะก็ถามถึงคำช่วยนะคะจาก4 choice ด้านล่างว่าตกลงคำไหนถูกกันแน่นะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยตอบนี้นะคะมาดูกันว่าทำไมถึงตอบนี้ก่อนอื่นเลยทั้ง4คำนี้จะมี2คำที่ลักษณะการใช้คำช่วยเนี่ยคล้ายๆกันก็คือเอะกับนี้นะคะวันนี้ก็เลยจับ2คำนี้ค่ะชนกันเลยว่าตกลงว่า2อันนี้ใช้ต่างกันยังไงมาเริ่มที่ตัวแรกก็คือเอะนะคะเอะเป็นคำช่วยนะคะบอกถึงสถานที่direction นะคะก็คือทิศทาง destination ก็คือจุดหมายปลายทางนั่นเองก็เป็นคำนามบวกกับ it แล้วก็บวกกับคำกริยาอีกทีหนึ่งอันนี้คือรูปแบบแกรมมาของ it นะคะ it เนี่ยจะ specific ในเรื่องของ place destination direction อย่างที่บอกไปครั้งแรกนะคะส่วนนี้เนี่ยจะพูดถึง place person think แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเยอะแยะเลยนะคะก็บวกนี้บวก verb ก็จะกลายเป็นรูปแกรมมาของการใช้นี้เช่นเดียวกันแต่นี้จะ general มากกว่ามาดูว่าอันนึง specific อันนึง general ยังไงนะคะจะ specific 3 ตัวแรกที่บอกไปแล้วนะคะตัวอย่างนะคะเช่นนิฮงเอะอิคือบางกอคือเอะคือ2ตัวนี้นะคะถ้าเอานี้มาเติมแทนได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าถ้าในข้อสอบนะคะมีตัว choice บอกว่า1 2นี้ให้เลือกตอบก่อนนะคะเพราะว่าจำเพาะเรื่อง place direction destination อย่างที่บอกไปครั้งแรกแล้วก็ในเรื่องของนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามัน general แบบสุดๆทั่วไปมากๆเลยแต่ว่าจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่จำเป็นจะต้องใช้นี้จะเอามาแทนเลยไม่ได้มาดูตัวอย่างนะคะบางกอกคือนี่ซึ่งเดอิมัสคำนี้นะคะประโยคนี้นะคะแปลว่า live in Bangkok ก็คืออาศัยอยู่ที่บางกอกจะมีอยู่4ตัวนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้นี้เท่านั้นห้ามเด็ดขาดเป็นรูปไวยากรณ์นะคะเป็นข้อบังคับของเขาเราเปลี่ยนไม่ได้นะโอเคจะมี1คืออิมัส2อิรุ3อารุ4อาริมัสเนี่ยค่ะ4ตัวนี้จะต้องใช้นี้เท่านั้นนะอย่างที่เห็นในประโยคตัวอย่างก็คือบางกอกเกิดนี่ซึ่งเดอิมัสนะคะส่วนอีก2ตัวอย่างที่จะยกมาให้ดูก็คืออนาตานิอาเกรุอย่างที่บอกว่านี้พูดถึง person ด้วยใช่ไหมก็อนาตานิอาเกรุก็หมายถึงว่าเป็นบุคคลปลายทางก็คือจะให้คุณนั่นแหละจะให้คุณก็คือเราเป็นคนให้คุณใช่ไหมคุณก็เลยเป็นบุคคลปลายทางนะคะคำช่วยนี้ก็จะมาช่วยอันนี้ด้วยส่วนอีกอันนึงนะคะตัวอย่างอนาตานิอิเตโฮชิคุ้นไหมค่ะเหมือนกันกับในโจทย์ข้อสอบเลยอนาตานิอิเตโฮชินะคะแปลว่า want you to go ไปอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละเหมือนกันเลยค่ะถ้าเราอยากให้ใครทำอะไรนะคะ want somebody to do something ให้ใช้บลาบลาบลานิจืดแล้วก็โฮชินะคะเป็นบลาบลาบลานิกริยาแล้วก็เติมโฮชิข้างหลังก็จะกลายเป็นว่าอยากให้คนนั้นหรือใครทำอะไรก็จะใช้แค่นี้นะคะเราจะไม่ใช้นะโอเคค่ะอีก2ตัวก็คือเรื่องของโมนะคะกับโวโมเนี่ยแปลว่าด้วยนะคะอันนี้ก็ใช้เป็นคำช่วยเยอะแยะมากมายแต่ว่าในฐานะของโจทย์เนี้ยโมเอาไปเติมได้ไหมโมเติมได้นะคะในโจทย์เนี้ยแต่ว่าจำเป็นจะต้องมีพี่ใหญ่คือนินำมาก่อนจะกลายเป็นทักซังโดฮิโตะนิโมมินิคิเตโฮชิก็จะแปลว่าอยากจะให้แบบหลายๆคนได้มาดูด้วยแต่เนื่องจากว่าใน choice โมเนี่ยไม่มีนิขึ้นก่อนไม่มีพี่ใหญ่นิมานำหน้าก็เลยเติมโมเฉยๆไม่ได้นะคะส่วนโวเนี่ยโวก็คือคำช่วยที่แสดงกรรมของประโยคตัวอย่างที่เราคุ้นชินกันมากก็คือซูชิโวทาเบรุใช่ไหมคะ
กรรมของประโยคนี้ก็คือซูชิถ้าเราเอาโวะไปเติมในตำแหน่งของนิที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะกลายเป็นทักซังโนคิโตะมินิคิเตโฮชิจะกลายเป็นว่าอยากให้มาดูคนเยอะๆซึ่งมันความหมายจะเพี้ยนไปจากการแปลของประโยคมากเพราะว่าประโยคนี้เขาบอกว่าทะเลบ้านฉันสวยอยากจะให้ทุกคนมาดูเขาอยากให้มาดูทะเลไม่ได้อยากให้มาดูคนนะคะเป็นว่าข้อนี้ก็เลยตอบนินั่นเองนะคะโอเคไปข้อถัดไปเลยはい、2番。この大学では海外に留学する学生、奨学金を支給している。この大学では海外に留学する学生、奨学金を支給している。1番にとって、2番に従って、3番に対して、4番に比べて。はい、5秒。5、4、3、2、1。はい、タイムアップです。はい、正しい答えは3番。ตอบช้อยที่3ก็คือนิไทสเตะนะคะมาดูกันทีละข้อนะคะของช้อยส์ว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรยังไงกันบ้างจากช้อยส์นะคะช้อยที่1ก็คือนิโทเตะนะคะนิโทเตะเนี่ยก็คือแปลว่าสำหรับนะคะหลักแกรมมาของนิโทเตะก็คือ for บวกคำนามนะคะก็คือสำหรับแล้วก็ต้องมีคำนามต่อหลังนะคะตัวอย่างการใช้นิโทเตะเช่นนิฮงโกะมุสึกาชิเดโมนิฮงจินนิโทเตะคันตังเดสนะคะก็คือภาษาญี่ปุ่นนะยากแต่ว่าสำหรับคนญี่ปุ่นง่ายมากก็ง่ายอยู่แล้วไหมภาษาของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะโอเคข้อที่2ช้อยที่2เนี่ยนิชิทากะเตะนะคะนิชิทากะเตะก็คือแปลว่าเหมือนทำตามส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับเรื่องของกฎหมายหรือกฎกติกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะก็คือโฮริสึนิชิทากะเตะนะคะก็คือทำตามกฎหมายนั่นเองส่วนข้อที่3ที่ถูกต้องนะคะนิไทสเตะนะคะก็คือ to แล้วก็ต้องเติมคำนามด้านหลังนะคะการทำหน้าที่ของนิไทสเตะนะคะก็เช่นเอาตัวอย่างให้มาให้ดูนะคะอานาตานิไทสเตยาซาชิอันนี้ก็คือหมายถึงว่าใจดีกับคุณก็ข้อนี้ก็เลยตอบนิไทชิเตะก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมอบสกอลาร์ชิพให้กับนักเรียนเพื่อไปเรียนต่างประเทศนะคะข้อนี้นะส่วนช้อยที่4นะคะมิคุราเบเตะก็คือ compare to ก็คือเหมือนการเปรียบเทียบอะไรสักอย่างหนึ่งฮอนด้าวะโตโยต้านิคุราเบเตะยาซุยก็หมายถึงว่า Honda ราคาสูงกว่าถ้าเทียบกับ Toyota อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคสำหรับข้อนี้ก็เป็นว่าตอบข้อ3นะคะชัดเจนที่สุดนะนิไทสเตะค่ะはい、3番。友達に誘われて有名な画家の展覧会に行ったが、私にはよくわからない絵ばかりで、面白くなかった。友達に誘われて有名な画家の展覧会に行ったが、私にはよくわからない絵ばかりで、面白くなかった。1番、少しも。2番、絶対に。3番、なかなか。4番、せっかく。はい、5秒。5、4、3、2、1。はい、タイムアップです。正しい答えは1番。ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1นะคะสุโกชิโมะซึ่งแปลว่าสักนิดเดียวนะคะ even a little นะคะก็ถ้าเอาสุโกชิโมะไปเติมในประโยคนะคะก็ความหมายนะคะแปลคร่าวๆนะก็คือเพื่อนชวนฉันไปดูงานแสดงนิทรรศการรูปภาพของจิตรกรชื่อดังไปมาแล้วนะคะเธอก็เลยบ่นนะคะว่าฉันไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับรูปภาพเลยสักนิดเดียวมันไม่น่าสนใจเลยประมาณนี้นะคะตอนนี้เธอกำลังบ่นนั่นเองซึ่งไปดูความหมายจากช้อย1 ถึง 4เนี่ยมีเติมได้แค่ตัวเดียวก็คือสุโกชิโมะซึ่งแปลว่าเลยสักนิดเดียวนะคะส่วนข้อที่2เนี่ยเซตไทนิแปลว่า definitely นะคะซึ่งพอไปเติมในประโยคแล้วก็เพี้ยนๆนะคะแปลว่าเด็ดขาดข้อ3นะคะนาคะ
แปลว่า fair นะคะบอกถึงระดับเช่นexcellent good fair ซึ่งนาคะก็จะแปลว่าพอใช้นั่นเองนาคะความหมายเนี่ยจะคล้ายๆกับมาแต่ positive มากกว่ามาจะ negative มากกว่านะคะส่วนข้อที่4ก็คือเซคคือนะคะเซคคือเนี่ยแปลว่าอุตสาห์พยายามอุตสาหะเซคคือเนี่ยจะใช้กับคำกริยานะคะก็เซคคือบวก verb นั่นเองถึงจะเอาไปใช้ในประโยคได้ข้อนี้กลายเป็นว่าสุโกชิโมะเนี่ยนำโด่งก็ถูกต้องนะคะข้อที่1นั่นเองค่ะไปดูข้อถัดไปเลย4番妹は初めてのピアノ発表会だったので緊張していたと言っていたが全然見えなかった。妹は初めてのピアノ発表会だったので緊張していたと言っていたが全然見えなかった。1番こう2番そう3番こういう4番そういうはい、5秒。5、4、3、2、1。はい、タイムアップです。正しい答えは2番。ค่ะสำหรับข้อที่4นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2นั่นเองนะคะ so นะแปลว่า that นะคะก็ในความหมายของข้อที่4เนี่ยก็คือน้องสาวนะคะไปแสดงเดี่ยวเปียโนครั้งแรกนะคะเธอบอกฉันว่ารู้สึกประหม่านะคะแต่ฉันไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยนะคะก็เลยต้องตอบข้อ2นะคะ so นั่นเองค่ะไปดูข้อต่อไปเลย5番月曜の朝、友達に電話したが出なかったので、その日の夜に月曜の朝、友達に電話したが出なかったので、その日の夜に1番駆け出した、2番かけ直した、3番かけたところだ、4番かけたばかりだ。はい、5秒。5、4、3、2、1。はい、タイムアップです。正しい答えは2番。ค่ะสำหรับข้อที่5นะคะข้อนี้ตอบข้อ2นั่นเองคาเคนาโอชิตะนะคะก็คือโทรใหม่นะคะข้อที่5ข้อเนี้ยโจทย์แปลคร่าวๆก็คือว่าเช้าวันจันทร์โทรไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่รับสายค่ะคืนวันนั้นก็เลยโทรหาใหม่ค่ะข้อที่2คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะข้อที่1คาเกะดัชตะแปลว่าเริ่มวิ่งหรือ start นั่นเองนะคะข้อ2อย่างที่รู้กันคาเคนาโอชิตะก็คือโทรใหม่นะคะข้อที่3คาเคตาโตโคโรดะนะคะก็คือเพิ่งโทรหานะเอาไปใส่ในโจทย์ก็แปลก็เพี้ยนนะคะข้อนี้นะข้อที่4คาเคตะบาคาริดะก็แปลว่าเพิ่งโทรหาเช่นเดียวกันชัดเจนข้อนี้พิจารณาแค่เรื่องความหมายตอบข้อ2นะคะคาเคนาโอชิตะโทรหาใหม่นั่นเองนะคะโอเคไปข้อต่อไปเลย6番明日全国柔道大会の優勝者が決まる。実力が近い2人の試合なので、どちらの選手が明日全国柔道大会の優勝者が決まる。実力が近い2人の試合なので、どちらの選手が1番勝つはずだ。2番勝ったらいい。3番勝つのではないだろうか。4番勝っても不思議ではない。はい、5秒。5、4、3、2、1。はい、タイムアップです。正しい答えは4番。คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่4นั่นเองนะคะคัตเตโมฟูชิงิเดวะไนนะคะก็คือใครชนะก็ไม่แปลกนั่นเองพรุ่งนี้นะคะจะมีการตัดสินผู้ชนะการแข่งขันยูโดทั่วประเทศความสามารถของทั้งสองคนใกล้เคียงกันมากๆเลยใครจะชนะนะคะก็ไม่แปลกนั่นเองนะคะเอาไปแปลในโจทย์นะข้อที่1นะคะคัตสึฮาซึดะคัตสึฮาซึดะนะคะแปลว่าชนะชัวร์ชนะแน่ๆข้อที่2นะคะก็คือคัตตาราโยยนะคะดีนะชนะก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้อยที่3นะคะบอกว่าคัตสึโนเนวะไนดาโรกะแปลว่าชนะได้จะต้องใส่ I think ด้วยนะคะข้อนี้นะคิดว่าชนะแน่อะไรเงี้ยซึ่งเข้าไปเติมในช้อยก็ไม่ถูกอยู่แล้วดังนั้นก็เลยต้องตอบข้อที่4นะคะคัตเตโมฟูชินิเดวะไนนะคะก็ความหมายก็คือใครจะชนะก็ไม่แปลกนะคะค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จบอยู่ที่ข้อที่6นะคะอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ